สวัสดีครับใบมีดตัดหญ้านะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดนะครับในการทำรถตัดหญ้าหรือจะเป็นเครื่องมือในการตัดหญ้าประเภทอื่นๆนะครับมันเป็นเรื่องแรกนะครับที่เราจะต้องหยิบขึ้นมาพิจารณานะครับตัวผมเองนะครับและอีกหลายๆท่านนะครับจะมองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับก็จะไปมุ่งเน้นทางด้านการขับเคลื่อนของตัวรถนะครับว่ามันวิ่งยังไงทำงานยังไงนะครับจนลืมมองข้ามตัวใบมีดไปนะครับถ้ารถตัดหญ้าใบมีดไม่ดีนะครับมันก็จะไม่ได้กลายเป็นรถตัดหญ้านะครับก็จะกลายเป็นรถบังคับวิทยุเด็กเล่นธรรมดาทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงใบมีดแต่ละอย่างนะครับที่ผมได้ลองทดลองใช้มานะครับเวอร์ชันแรกๆนะครับผมก็จะเริ่มจากเป็นใบมีดลักษณะแบบนี้นะครับผมจะอ้างอิงมาจากใบมีดรถตัดหญ้าที่เป็นแบบรถเข็นนะครับใบมีดลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นใบมีดที่ยึดติดกับใบจานอีกทีนึงนะครับยึดตายนะครับอันนี้ขนาดประมาณ5นิ้วนะครับอันนี้ผมจำขนาดไม่ได้นะครับข้อดีของเขานะครับก็คือว่าราคาถูกนะครับหาซื้อง่ายนะครับก็เห็นที่เราเห็นได้ทั่วๆไปนะครับก็มันเป็นใบมีดที่เข้าอยู่ในระบบอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยราคาก็จะถูกลงนะครับแล้วก็จะเป็นใบมีดอย่างนี้เหมือนกันอันนี้เป็นใบมีดรถตัดหญ้าเหมือนกันครับเป็นรถตัดหญ้าเข็นแต่นี้ระยะก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ประมาณ12นิ้วนะครับราคาก็ไม่สูงมากนะครับก็ตกประมาณคู่ละ100 กว่าบาทนะครับก็ใช้ได้เป็นปีเลยทีเดียวนะครับจากการใช้งานนะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่มีหญ้าเป็นหญ้าอย่างเดียวนะครับเพียวๆเลยก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคที่ไม่ใช่หญ้านะครับอย่างเช่นมีหินเยอะมีตอไม้มีรากไม้นะครับก็จะเริ่มไม่เหมาะแล้วนะครับถ้ามันอยู่ในระบบที่เป็นรถเข็นตัดหญ้านะครับคนควบคุมก็คือคนเรานะครับที่อยู่หลังเครื่องนะครับเมื่อเจออุปสรรคอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ทันจะลดความรุนแรงได้ทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับเราไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นใบตัดแบบนี้นะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่มีอุปสรรคเยอะนะครับก็จะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับแล้วมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็นสะดือนะครับเป็นสะดือติดไว้กับตัวจานหมุนนะครับประโยชน์ของเขานะครับตัวสะดือตัวนี้นะครับก็คือเพื่อลดแรงเสียดทานนะครับในกรณีที่เราเอาใบนะครับลงชิดติดพื้นนะครับนอกจากจะลดแรงเสียดทานแล้วนะครับก็ยังช่วยให้ตัวหัวน็อตนะครับที่ยึดติดกับใบนะครับก็จะไม่ถูกับพื้นมากนักนะครับตัวสะดือตัวนี้ก็จะพื้นก็จะชนสะดือไปก่อนนะครับอันนี้ก็เหมาะนะครับซึ่งในการทำแรกๆเนี่ยผมก็ชอบเวอร์ชันนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะไม่กินกำลังมากนักนะครับเพราะว่าเวลามันตัดเนี่ยมันก็จะสไลด์ไปกับพื้นนะครับผมมีคลิปที่เคยทดสอบให้ดูนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับในการใช้สะดือแบบนี้นะครับแต่ถ้าพื้นที่ของเรานะครับอุปสรรคเยอะนะครับใบที่เป็นยึดติดฟิกอย่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นข้อเสียทันทีเลยนะครับก็คือเวลามันถูกฟาดกับอะไรบางอย่างนะครับอย่างเช่นรากไม้ตอไม้นะครับมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับใบได้อย่างรุนแรงนะครับจากปัญหาดังกล่าวนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันเป็นใบหลบนะครับอันนี้ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับใบหลบนะครับก็จะมีต้องพึ่งพากับน็อตที่เป็นบูทนะครับเป็นน็อตบูทอย่างนี้นะครับก็ใส่นะครับแล้วก็ใส่กับขาอีกทีหนึ่งเนาะแล้วเวลามันชนกับอุปสรรคนะครับมันก็จะหมุนนะครับหมุนเหวี่ยงให้นะครับเวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะติดตั้งคู่กับตัวนี้เหมือนกันนะครับคู่กับตัวนี้เหมือนกันก็คือเพื่อป้องกันหัวน็อตนะครับป้องกันหัวน็อตไม่ให้มันถูกับพื้นนะครับก็จะมาชนกับสะดือนะครับแต่ปัญหาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าด้วยการออกแบบนะครับระยะของตัวรถเนี่ย
มันไม่เพียงพอกับการสวิงของใบมีดนะครับมันก็ตีนะครับมันก็ตีทำให้ไม่เกิดความสะดวกในการใช้งานนะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเราควรที่จะเอาเรื่องใบมีดเนี่ยขึ้นมาคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าระยะของใบมีดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการทำสเกลของตัวรถนะครับว่าตัวรถของเราเนี่ยจะกว้างยาวเท่าไหร่นะครับส่วนคู่นี้เป็นใบมีดสนามนะครับก็ซื้อมาลองดูนะครับค่อนข้างที่จะกองแกงหน่อยนะครับก็แค่ลองใช้นะครับก็หยุดใช้ไปนะครับจากปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดนะครับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับก็เป็นเวอร์ชันนี้นะครับเป็นใบหลบและงอด้วยนะครับเป็นทั้งหลบและงอนะครับก็จะมีบูทติดตั้งนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับใบแบบนี้นะครับจะเหมาะกับรถตัดหญ้าบังคับวิทยุมากที่สุดนะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะเหมาะกับรถตัดหญ้าประเภทอื่นๆซะโดยซ้ำไปนะครับอันนี้เป็นใบหลบนะครับที่ผมติดตั้งใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อชนอุปสรรคนะครับก็จะหลบให้นะครับข้อดีของใบงอนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเอาเป็นแบบใบตรงก่อนนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นพื้นดินนะครับเป็นพื้นดินแล้วนี้เป็นหญ้านะครับเป็นพื้นหญ้านะครับถ้าเป็นใบตรงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นเผานะครับเผายึดนะครับเป็นใบตรงถ้าเป็นใบหลบนะครับใบหลบเราก็ต้องมีบูทนะครับมีบูทที่เป็นน็อตนะครับน็อตทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะให้นะครับตัดให้ชิดติดดินมากที่สุดนะครับเราก็จะต้องขยับตัวใบนะครับให้ติดดินนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือหัวน็อตนะครับหัวน็อตมันจะสึกเร็วนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเจอหญ้าสูงนะครับถ้าเจอหญ้าสูงปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในการหญ้าพันคอนะครับหญ้าพันคอแต่ถ้าเป็นใบงอนะครับอันนี้เป็นพื้นนะครับพื้นแล้วนี้เป็นเผานะครับแล้วก็เป็นใบงอนี่เป็นบูทนะครับเป็นบูทเป็นหญ้าก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราอยากจะให้ชิดติดพื้นเลยนะครับเราก็จะสามารถที่จะเอาตัวทั้งใบเนี่ยลงชิดติดพื้นได้เลยนะครับโดยที่หัวน็อตของเรานะครับไม่ถูกับพื้นเลยนะครับหรือจะมีน็อตตัวนี้นะครับที่เป็นตัวยึดตัวเผานะครับกับตัวแขนนะครับก็จะไม่ถูกับพื้นนะครับและการที่เราเอาใบนะครับชิดติดกับพื้นนะครับแต่ตัวแขนของเราเนี่ยยังอยู่ที่สูงนะครับเวลาเราตัดหญ้านะครับหญ้ามันก็จะไม่เข้าไปพันคอนะครับมันก็จะเหมือนกับถ้วยเวลามันหมุนด้วยความเร็วสูงนะครับมันก็จะเหมือนกับถ้วยคว่ำนะครับเป็นถ้วยคว่ำอย่างนี้นะครับหญ้ามันก็จะไม่เข้าไปในตรงกลางมากนักนะครับซึ่งต่างกับแกนแบบนี้นะครับหญ้ามันจะเข้าไปถึงตัวได้เร็วนะครับอีกเรื่องนึงนะครับผมลืมไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเสียดสีนะครับถ้าเป็นใบตรงลักษณะแบบนี้นะครับก็จะพื้นที่หน้าตัดการเสียดสีนะครับก็จะเป็นถูกเสียดสีทั้งหมดเลยนะครับแรงที่กระทำนะครับก็จะถูกกระทำทั้งเส้นนะครับแต่ถ้าเป็นใบงอนะครับพื้นที่ที่ถูกเสียดสีนะครับก็จะถูกเสียดสีแค่ช่วงใบแค่นี้เองนะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะไม่ถูกเสียดสีนะครับก็จะช่วยให้กินกำลังเครื่องยนต์น้อยลงนะครับโอเคนะครับพอที่จะเห็นภาพนะครับเดี๋ยวนี้มาดูว่าข้อเสียเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับที่ผมเจอเลยก็คือราคาแพงนะครับเพราะว่าใบตัดแบบนี้นะครับยังเพิ่ง
งาน DIY นะครับยังไม่ได้เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีคนทำอยู่แค่คน2คนเท่านั้นเองนะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับก็มาดัดโค้งเอานะครับตัวนี้อาจจะดูสั้นไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าถูกตัดออกนะครับเขาขายกันอยู่ประมาณ6นิ้วนะครับราคาก็ตกประมาณคู่ละ1,000 กว่าบาทนะครับพร้อมบูทผมถึงพยายามบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเราควรที่จะมาดูเรื่องใบตัดก่อนนะครับไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาแบบผมนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันถูกบังคับนะครับก็เลยจะต้องตัดใบตัดให้สั้นลงนะครับก็เสียดายนะครับไม่คุ้มกับราคาที่ซื้อมานะครับเพราะว่าเหมือนตัดเงินทิ้งไปนะครับซึ่งใบตัดรถไถตัดหญ้าขนาดใหญ่นะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่มันใหญ่เกินไปนะครับ งานสำหรับรถตัดหญ้าบังคับก็จะใช้ไม่ยาวมากนะครับไม่ยาวไม่ใหญ่มากนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่จะคิดจะทำรถตัดหญ้าบังคับนะครับหรือจะเป็นรถตัดหญ้าประเภทอื่นๆก็ได้นะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ